วัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปเพื่อนครัวนะครับวันนี้เสนอตอนเหล้าบ๊วยครับหรือว่าอูเมชูนะครับวันนี้อยากให้ทุกคนได้ลองทำเครื่องดื่มนะครับที่จริงๆมันเป็นเครื่องดื่มของคนญี่ปุ่นนะครับก็คืออูเมชูนะครับตอนนี้ก็นิยมทำกันมากเลยแล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นฤดูกาลของบ๊วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยบ๊วยก็มาอยู่ที่ร้านแล้วเนี่ยประมาณ200กิโลนะครับก็เป็นช่วงที่ร้านเราก็ทำบ๊วยประจำปีอยู่แล้วนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยได้โอกาสมาแชร์นะครับสูตรของการทำเหล้าบ๊วยนะครับแล้วก็จะมีทิปเล็กน้อยนะครับสำหรับวิธีการทำเหล้าบ๊วยให้ไม่ฝาดไม่ขมนะครับแล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะครับก็ส่วนประกอบสำคัญนะครับวันนี้บ๊วยตึงตัวนี้เป็นบ๊วยออร์แกนิกจากอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ท่านไหนอยากได้นะครับอยากให้ส่งไปที่บ้านนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับที่ผมนี่แหละแล้วก็ท่านไหนอยากได้แต่บ๊วยก็ได้ท่านไหนอยากได้เป็นชุดหรือสูตรที่พร้อมเติมเหล้าลงไปก็ได้หรืออยากให้หมักให้ด้วยเลยก็ได้หรืออยากดื่มแบบสำเร็จแล้วก็มีนะครับก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกันก็แต่เดี๋ยววันนี้จะมาสอนครับวิธีทำเลยนะครับอันดับแรกนะครับก่อนอื่นเมื่อได้บ๊วยมาแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราต้องแช่บ๊วยนะครับแช่บ๊วยกับน้ำเนี่ยไว้สำหรับผมเนี่ยอย่างน้อยประมาณ4ชั่วโมงนะครับหรือไม่ก็ข้ามคืนไปเลยนะครับแต่ข้อควรระวังก็คือถ้าข้ามคืนเนี่ยถ้าอากาศร้อนมากก็อาจจะเสียหรือเน่าได้ต้องดูในที่อุณหภูมิไม่ได้ร้อนจัดแบบไม่ควรเกิน30องศานะครับถ้าจะแช่น้ำไว้ข้ามคืนแต่ถ้าเราทำในช่วงกลางวันเนี่ยประมาณ2-4ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับเหตุผลทำไมต้องแช่น้ำเพราะว่าบ๊วยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถทานผลสดได้หรือทานผลดิบได้นะครับเพราะว่าในตัวยางนะครับตัวยางของตัวบ๊วยเนี่ยเขามีพิษนะครับถ้าเป็นรสชาติเขาเรียกว่าฤทธิ์เมาเบื่อนะครับมีพิษตัวหนึ่งคล้ายๆกับไซยาไนด์เลยนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเราบริโภคเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ท้องเสียท้องร่วงได้นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นลมก็มีนะครับบางคนก็ทำให้เกิดอาการชักก็มีเพราะนั้นเนี่ยบ๊วยจึงนิยมทานแบบที่พรีเซิร์ฟแล้วนะครับจะตากแห้งแช่อิ่มเป็นน้ำส้มสายชูเป็นน้ำบ๊วยดองหรือเป็นเหล้าบ๊วยนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแช่น้ำไว้เพื่อให้บ๊วยเนี่ยคายยางออกก่อนอย่างน้อย 2-4 ชั่วโมงนะครับไม่ก็ให้ดีข้ามคืนไปเลยดีที่สุดนะครับแล้วหลังจากนั้นอันเนี้ยผมแช่ไปแล้วนะครับผมแช่ข้ามคืนไปแล้วพอแช่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปผึ่งนะครับนำไปผึ่งลมให้พอหมาดๆพอแห้งนะครับอย่าให้โดนแดดเพราะโดนแดดมากๆเนี่ยเขาจะเริ่มช้ำนะครับจะเริ่มช้ำเยอะนะครับก็ไม่แนะนำแล้วก็พอหมาดๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับนี่ปึ๊บนะครับลูกบ๊วยเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้จะมีจุกนะครับก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับเด็ดจุกออกนี่ออกมาแล้วนะครับเอาจุกออกปั๊บเสร็จแล้วนะครับให้จิ้มนะครับจิ้มบ๊วยให้ทั่วเลยนะครับจิ้มเป็นรูเลยให้ทั่วเลยทำไมถึงต้องจิ้มเพราะว่าเพื่อให้เขาคายน้ำออกได้เร็วได้ง่ายขึ้นนะครับอันดับแรกนะครับเพราะว่ารสชาติที่ดีของตัวเหล้าบ๊วยเนี่ยต้องมีความเปรี้ยวนะครับความเปรี้ยวมาจากตัวบ๊วยนะครับแล้วก็ความหวานมาจากน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นแอลกอฮอล์ก็มาจากเหล้าที่เราใช้นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับเห็นไหมฮะเราเจาะปึ๊บอันนี้คือส่วนผสมนี่คือบ๊วยโอเคตัวที่2ล่ะตัวที่2คืออะไรนี่ครับ
น้ำตาลกรวดนะครับ น้ำตาลกรวดเป็นที่นิยมมากที่สุดที่ทำให้รสชาตินัวและนวลมากที่สุดนะครับก็เพราะเหตุใดอันดับแรกราคาถูกครับอันดับแรกนะครับถ้าทำเยอะๆต้องน้ำตาลกรวดนะครับอันดับที่2คือความหวานของน้ำตาลกรวดเนี่ยจะนัวสำหรับผมนะจะนัวและสีของเหล้าบ๊วยจะสวยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยากได้น้ำตาลทรายขาวนะครับมาใช้นะครับก็เป็นเอาน้ำตาลกรวดนี่แหละที่โปรเซสมันน้อยที่สุดนะครับแต่ถ้าใครอยากใช้น้ำตาลอื่นๆนะครับก็สามารถใช้ได้อย่างเช่นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลอ้อยนะครับหรือแม้แต่น้ำผึ้งก็ใช้ได้นะครับก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับสุดท้ายนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือนี่ครับแอลกอฮอล์ที่ใช้นะครับก็ไม่เกิน40อยู่แล้วเนาะไม่เกิน40ดีกรีนะครับตัวนี้ผมเลือกใช้เนี่ยวันนี้เนี่ยจะเป็นเหล้าเป็นสปิริตจากโกโก้นะครับผมหมักแล้วก็กลั่นเหล้าโกโก้ไว้ตัวนี้นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วสามารถใช้อะไรก็ได้แนะนำนะครับวอดก้านะครับวอดก้าอันดับแรกที่ราคาที่ถูกที่สุดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งใช้เหล้าแพงนะครับจะเป็นโซชูจะเป็นรัมจะเป็นจินจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใช้ไปสุดท้ายแล้วผ่านไป6เดือน1ปีตัวอโรมาเฟเวอร์เหล่านั้นมันจะหายไปหมดเลยเพราะโดนบ๊วยกลบหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เหล้าที่ราคาถูกที่สุดและกลิ่นไม่แรงมากนะครับเพราะถ้าเราใช้พวกเหล้าขาวที่ราคาถูกกว่านี้เนี่ยเหล้าขาวเนี่ยกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับถึงแม้จะผ่านไป5ปี6ปีกลิ่นของเหล้าขาวก็จะยังอยู่เพราะนั้นก็ไม่แนะนำเหล้าขาวแต่แนะนำสปิริตตัวอื่นอย่างเช่นวอดก้านะครับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าใครอยากใช้เหล้าราคาที่สูงหน่อยอันนี้แล้วแต่ฐานันดรของแต่ละท่านเลยนะครับเอาแล้วแต่เลยสำหรับผมวอดก้าครับวอดก้าน้ำตาลกรวดบ๊วยจบนะครับนี่อัตราส่วนเราบอกสูตรเลยอัตราส่วนนะครับถ้าของผมเนี่ยจะไม่เน้นหวานมากแต่ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยจะหวานเป็นหลักเลยแต่ว่าขึ้นอยู่กับความเปรี้ยวของบ๊วยแต่ละปีด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยหลังจาก6เดือนเนี่ยเราจะมาเปิดชิมกันอีกรอบหนึ่งแล้วเราค่อยมาเบลนหรือว่ามาแอดจัดอีกรอบหนึ่งว่าเราควรจะใส่เหล้าเพิ่มแล้วเราควรจะใส่ตัวน้ำตาลเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นสูตรเริ่มแรกนะครับผมจะใช้บ๊วย2กิโลนะครับน้ำตาลกรวด1กิโลนะครับแล้วก็เหล้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ4ลิตรถึง6ลิตรอันนี้แล้วแต่ใส่ไปก่อนนะครับแล้วถ้าผ่านไป6เดือนชิมแล้วโอ้โหเปรี้ยวปี๊ดเลยเปรี้ยวจัดเลยนะครับเติมน้ำตาลครับเติมน้ำตาลเพิ่มเข้าไปนะครับผ่านไป6เดือนโอ้โหเปรี้ยวละแต่หวานเลยให้เติมเหล้าครับให้เติมเหล้าเพิ่มเข้าไปเพื่อบาลานซ์นะครับก็คือให้เติมเหล้าหรือน้ำตาลเหล้าหรือน้ำตาลนะครับเราไม่สามารถเติมบ๊วยเพิ่มได้เพราะนั้นในรอบแรกเราถึงใส่อัตราส่วนที่เป็น2ก่อนแต่ถ้าโดยสูตรญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้บ๊วยกับน้ำตาลเนี่ยเท่ากันเลยเพราะนั้นเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะแอดจัดยากนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราเอาบ๊วย2เท่านะครับน้ำตาล1เท่านะครับ2:1นะครับที่เหลือก็คือเหล้านะครับตามแต่ภาชนะหรือขวดโหลตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจาะไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาบรรจุนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจาะกันนะครับผมปั๊บเร็วๆได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเรียงสวยนะครับแค่ให้พออันนี้แล้วก็อีกอันนึงที่บ๊วยเนี่ยต้องเจาะเพราะว่าเขาจะไม่ย่นนะครับเขาจะยังเต่งตึงอยู่นะครับแล้วก็ด้วยความตึงผิวจากความหวานของน้ำตาลกรวดด้วยนะครับก็จะทำให้บ๊วยไม่ย่นนะครับก็เจาะไปเรื่อยๆผมจะเจาะแล้วก็จะใส่ในขวดเลยนะครับในโหลเลยถามว่าถ้าไม่เจาะแล้วก็ถ้าไม่เด็ดขั้วจะเป็นยังไงนะครับ1รูปบ๊วยไม่สวยนะครับความเปรี้ยวก็จะออกมาช้านะครับรสชาติก็จะช้าใช้เวลานานอันที่3ก็คือถ้ายิ่งไม่เอาคั่วออกหรือยิ่งไม่แช่น้ำนะครับจะทำให้ตัวเหล้าบ๊วยนะครับของเราเนี่ยมีรสฝาดนะครับมีรสฝาดมากๆเลยนะครับซึ่งบางทีมันแบบทานยากดื่มยากนิดนึงนะฮะให้แบบละมุนเลยก็คือแอลกอฮอล์
น้ำตาลความหวานความเปรี้ยวให้มันบาลานซ์กันให้ได้นะครับอันคั่วก็หลุดไปแล้วนะครับจับได้เลยใครเอาเนี่ยที่เหลือเนี่ยถ้าใครว่างก็ให้มานั่งจับได้เลยนะให้ตาว่างเนี่ยโอเคโอเคเราใส่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราใช้มาจิ้มฟันเนาะแต่ว่าถ้าเรามีซ่อมเราก็สามารถใช้ซ่อมได้ด้วยนะครับเจาะทีเดียว4รูเลยก็ง่ายเหมือนกันนะครับแล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนนะครับป๊าบเสร็จแล้วตัวนี้บ๊วยอยู่ในโหลแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลกรวดครับเมื่อกี้เราใส่บ๊วยลงไปนะครับตามสูตรเลยน้ำตาลกรวดก็ตามสูตรนะครับอย่างที่บอกไม่ต้องซีเรียสมากเพราะเดี๋ยวเราจะชิมแล้วปรุงเอานะครับโอเคนี่นะครับน้ำตาลกรวดนะครับแล้วเหล้าครับน้ำตาลเองก็ช่วยเขาเรียกไดลูทนะครับหรือเจือจางแล้วแอลกอฮอล์ให้ลดลงเรื่อยๆตามระยะเวลานะครับโหกลิ่นโกโก้ออกเลยนั้นยิ่งผ่านไปนานเหล้ายิ่งละมุนยิ่งอร่อยแต่ถ้าเกิน2 ปีนะครับแอลกอฮอล์ก็จะลงไปอีกก็ถ้านานเกินก็ไม่ดีเก็บแช่ตู้เย็นไว้เลยครับอันนี้ผมจะใส่เข้าประมาณ3 ลิตรนะครับสวยๆครับเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วปิดฝาเก็บแล้วลืมน้องไปได้เลย1 ปีนะครับยาวๆบอกเลยยาวๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมนะครับง่ายมากนะครับขอให้มีวัตถุดิบที่ดีนะครับก็สามารถทำอะไรที่มีรสชาติดีๆได้แต่ก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นเวลานี่สำคัญมากๆเลยยิ่งนานยิ่งอร่อยนะครับแต่ก็มีลิมิตของเขานะว่าอร่อยสิเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่ความชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันก็ฝากหน่อยว่าใครอยากได้นะครับสั่งได้เลยนะครับ direct message มาได้เลยนะครับอยากจะได้แบบไหนบอกได้เลยส่งทั่วประเทศนะครับมีหมดทุกอย่างนะครับแล้วแต่อยากได้สเตจไหนบอกได้ทั้งหมดเลยวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe Follow IG ได้ตามข้างล่างเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้สวัสดีครับ